เมื่อวานเราใช้เวลาเดินทางนะคะจากพังงามาถึงหัวหินนะคะ8 ชั่วโมงกว่าๆค่ะสลับกันขับรถนะคะเหมือนฝนจะตกอีกรอบอะค่ะเพราะว่ามันมืดนะคะฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้ค่อนข้างสว่างตอนนี้คืออากาศกำลังพอดีเลยค่ะไม่ร้อนตอนเช้าๆนะคะวิ่งออกกำลังกายอันนี้นะคะคือโรงแรมที่เราพักแล้วก็อันนี้รอบข้างค่ะอันนี้คือข้างๆนะคะ